ดีค่ะตอนนี้อยู่งานแต่งงานดูนั้นนะคะตอนนี้คุณสูงโป่งขาวหล่อจมูกโด่งต้องการจะอวยพรให้ดูนัทค่ะหน้าคมว่าไงคะมีอะไรจะเหมือนหน้าสาวไหมคะ no no มีปากสมัยยินดีด้วยนะเว้ยดีใจมากเลยเว้ยที่ได้เห็นคุณพ่อสีอ้อยมางานด้วยทำไมไม่ปิดปากวะกูพูดไม่ออกอะดูกูซึ้งร้องเนี่ยร้องมันร้องเพราะอะไรที่มึงเป็นอย่างนี้เพราะอะไรมึงบอกไปว่าเพราะอะไรทำไมมันร้องนะที่พูดเมื่อกี้อ่ะฮะหิวข้าวมานานแล้วใช่ไหมร้องนี่ร้องได้เพราะหิวข้าวแค่นี้หรอไม่มีอะไรมากหรอแค่นี้เด็กคนไหนครับสองไม่ภูมิเลยป้าจะบอกเจ้าสาวก็ถ้าเดี๋ยวถ่ายโพสต์ช็อตให้มีความสุขงานช่างแล้วก็ยินดีด้วยรู้สึกพอมางานโดนัทแล้วรู้สึกแต่งงานขึ้นมาทันทีเลยความยินดีด้วยก็ขอให้เราก็จะได้มีความสุขในชีวิตคู่มากๆในก็นี่การเริ่มชีวิตคู่ใหม่ก็ขอให้ใช้ความถูกความเข้าใจนะโอเคยินดีด้วยครับผมขอบคุณมากเฮ้ยนี่จะตามมาเลยโอเคครับเดี๋ยวสวัสดีค่ะโดนัทพี่นัทเองนะวันนี้ก็งานแต่งของโดนัทพี่ก็ขอให้น้องโดมีความสุขมากๆนะแล้วก็ขอให้ใช้ชีวิตคู่อย่างราบรื่นมีอะไรก็ปรึกษาพี่ได้นะคะถึงแม้ว่ายังไม่ทานอะไรวันจะตายช่วยเราให้สิ่งนี้ด้วยก็ขอให้มีความสุขนะคะแล้วก็ไม่ให้เป็นก็แบบไม่ให้ความสุขแล้วก็แบบงานหรือว่าจะงานต้องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอให้มีความสุขแล้วกันโอเคโอเคขอเราไม่มีการเจอเช่นไหนได้ไหนที่เป็นจริงขอให้สิ่งสิ่งต้นเนี่ยโอเคเป็นการเจอกันที่ไหนได้ไหนต้นเจ๊ก็แต่งงานแล้วนะขอให้ชีวิตครอบครัวมีความสุขยินดีด้วยเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วนะก็มีอะไรแล้วก็น้องตัวมากๆขอให้มีตัวเล็กไวๆจะได้มาเยี่ยมหลานโชคดีโชคดีที่ดีที่ดีกับน้องด้วยนะแล้วก็ชีวิตครอบครัวหนังเล็กเบาหน่อยก็ได้ทำให้กันขอให้รักกันไปนานๆนะครับจริงรู้ใช่ไหมไม่รู้จักตัวเองจริงขอยอมในคู่นะขอความสุขนะวันนี้ก็ขอบคุณมากที่กินกินโซค่ะก็พี่ก็ขอให้โดมมีความสุขมากเนาะก็มีชีวิตคู่ที่ราบรื่นแล้วก็ทำงานเนาะโยฮันนี่อะไรนะวะเอาใหม่โดแต่งงานแล้วเนาะก็ขอให้ความสุขมากนะตัวพี่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่เอาเป็นว่าพี่ไปก่อนแล้วก็มาบอกพี่ด้วยนะว่ามันมีความสุขแค่ไหนนะแฮปปี้เวดดิ้งจ้าแฮปปี้เวดดิ้งไปเลยขอให้มีความสุขของชีวิตจ้า
Yeah.